สวัสดีครับก็ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสรุปผลปี68ของทางฟาร์มเรานะครับว่าได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนาะแล้วก็ที่ผ่านมาเราทำอะไรไปเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างนะครับพื้นที่ของฟาร์มหรือเกี่ยวกับเรื่องสายพันธุ์ที่เราได้พัฒนาออกมานะครับก็เริ่มแรกเลยจากเรื่องของตัวพื้นที่การเลี้ยงโครงสร้างก่อนนะครับทางเราก็ได้เขาเรียกอะไรนะต่อเติมนะครับที่กั้นโรงเรือนเพิ่มใหม่นะครับก็คือส่วนด้านหน้าส่วนนี้ซึ่งเมื่อปีก่อนหน้านู้นปี67เราต่อหลังคามาก่อนแล้วนะครับต่อหลังคามาเรียบร้อยแต่เรายังไม่ได้กั้นเป็นสัดส่วนแบบนี้นะครับเราเปิดเลี้ยงโล่งเลยนะซึ่งมาในปี68เราก็ได้ทำการต่อเติมกั้นอิฐบล็อกนะครับต่อจากโครงหลังคาที่เรามีเพื่อให้เป็นสัดส่วนที่ชัดเจนและป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับเราก็ล้อมตะข่ายด้านบนไว้ส่วนหนึ่งส่วนบนยังไม่100%นะครับส่วนบนยังไม่เสร็จ 100%ส่วนด้านในก็ลงทรายพื้นที่เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับเราก็ผมจำอันนี้น่าจะทำปี67นะฮะเนี่ยที่เก็บนกนะครับ67หรือต้นปี68ผมจำได้ไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวอันเนี้ยเรามากั้นล็อกในปี68นะครับหลังจากที่เราทำตรงนี้นะครับเราก็ทำด้านหลังด้วยเหมือนกันนะครับในปีนี้ก็คือเราได้กั้นล็อกในปี68ก็คือล็อกด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังนี่นะฮะเราก็ได้กั้นด้านหลังตรงนี้เพิ่มนะครับซึ่งหลังคาเราก็ทำไว้ก่อนแล้วนะครับน่าจะทำปี67เหมือนกันนะหรือต้นปี68นะผมจำไม่ได้ จำได้ไม่ชัดเจนนะครับอาจจะเป็นประมาณต้นปี68นะโครงหลังคาโครงนี้น่าจะทำต้นปี68แล้วก็เรามากั้นพร้อมกันกับด้านหน้านะครับก็คือกั้นบล็อกแล้วใส่ตะข่ายเนาะในปี68นี้นะครับทำประตูปิดให้เรียบร้อยนะครับส่วนลงทรายใหม่เราเพิ่งลงเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะครับแล้วก็นี่นะฮะนี่ก็เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับน่าจะเป็นช่วงต้นปี68เนาะก็เพิ่มกรงเลี้ยงหนูขวัญหนูตะเภานะครับเป็นล็อกลอยนะครับเป็นล็อกแบบยกเนาะยกขึ้นเพื่อให้ขี้เขาไหลลงมาด้านล่างนะครับเนี่ยครับในถาดหลังคาแล้วก็ฉีดกวาดล้างได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นทดลองทำนะแล้วก็ได้ผลนะครับได้ผลดีจากเมื่อก่อนผมเลี้ยงในโรงเนาะแล้วเป็นกรงไม้นะครับแล้วมันชื้นพอชื้นมากๆอยู่ในโรงด้วยไม่โดนแดด1นะครับ2เป็นกรงไม้ด้วยนะครับมันมีความชื้นจึงทำให้เกิดการเป็นขนเนาะขนร่วงหรือที่เราเรียกกันว่าเชื้อรานะครับเกิดจากความชื้นนะเราก็เลยทดลองทำกรงยกลอยมาไว้ด้านนอกนะครับในต้นปี68นี่นะฮะก็หายนะใช้ได้นะครับพอเขาออกมาอยู่ข้างนอกแล้วอากาศถ่ายเทนะครับเขาก็ไม่ค่อยเป็นถามว่าเป็นไหมมีบ้างนะครับมีบ้างเพราะเรายังไงเราก็ยังรองพื้นไม้เนี่ยสังเกตดูนะครับเรายังใช้ตัวไม้พาเลทในการรองพื้นกรงอยู่นะครับแล้วเราก็ติดตะข่ายเพิ่มด้านบนไปนะมันก็ยังมีความชื้นตามหัวมุมที่เขาชอบไปนอนนะครับผมตอนนั้นด้วยความที่คิดยังไม่ชัดเจนยังไม่รอบคอบผมเอาไม้ติดเข้ามุมสังเกตไหมครับเนี่ยผมเอาไม้ติดเข้ามุมแล้วเขาเนี่ยมาขับถ่ายปุ๊บมันไม่ระบายออกในทีนี้มันชื้นแล้วก็ไปนอนมุมกันนะมันก็มีบ้างนะครับในบางตัวแต่เป็นนิดหน่อยนะครับเปอร์เซ็นต์จะไม่ค่อยเป็นซะส่วนใหญ่นะไม่ค่อยเป็นถ้าสังเกตดูจะสวยสมบูรณ์ทุกตัวนะครับเปอร์เซ็นต์เป็นจะน้อยมากนะแต่ก็มีมุมถ้าทำกรงใหม่ครั้งต่อไปนะครับผมก็คงจะไม่เข้ามุมสุดขนาดเนี้ยผมจะต้องเว้นช่องให้ทางขี้ลงด้วยแล้วก็ฉี่เขาลงด้วยนะครับไม่งั้นมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเข้ามุมเก็บกวาดทำความสะอาดยากหน่อยนะครับส่วนในทางด้านหลังของทางฟาร์มเรานะครับยังคงเหมือนเดิมนะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ
เราตรงเนี้ยเรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเพียงแค่ก่อนหน้านั้นเราได้รื้อเขาเรียกว่าล็อกผสมออกนะครับเบื้องต้นที่เราทำแรกๆเราใช้เป็นล็อกผสมกงไม้นะครับใช้ไม้ยูคาตั้งเสาขึ้นมาทำเป็นโรงล็อกผสมขนาด1.50 คูณ1.50 นะครับทำเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเนี่ยอยู่ตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มเข้ามาเพาะพันธุ์พัฒนานะครับอยู่โซนนี้แล้วก็เราได้เปลี่ยนปรับปรุงรื้อออกเนาะจากครั้งที่แล้วที่ท่านใดที่ตามอยู่มานานแล้วนะครับผมโดนทั้งงูตัวเงินตัวทองและหมานะครับผมก็เลยกงไม้ก็เลยต้องรื้อเพราะมองแล้วมันกันไม่ได้นะครับก็สรุปย้ายเข้าไปทำอยู่ในโรงด้านหน้าเนาะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมอีกทีส่วนด้านหลังจากเล้าเป็นเล้าไม้ในอดีตนะครับก็ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นเล้าเหล็กขึ้นมานะเป็นโครงนอกเฉยๆนะที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือตั้งเสาเหล็กแล้วก็ขึงตะข่ายแล้วก็เป็นด้านล่างเป็นสังกะสีนะครับเป็นตัวเมนทัลชีทเนาะตัวนี้ใช้เมนทัลชีทอันนี้ก็ยังคงสภาพโครงเดิมแต่เปลี่ยนโครงไม้เป็นโครงเหล็กเฉยๆนะครับแต่ส่วนด้านในไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับด้านในที่ทำเป็นเพิงนอนของเขานะครับยังคงเป็นไม้ยุคแรกอยู่เหมือนเดิมนะครับไม้ยุคเดิมก็อายุผมว่า3 ปีได้แล้วนะ2 ปีกว่า3 ปีได้อยู่นะครับอายุโครงไม้เนี่ยยูคานะครับอยู่ได้นานนะเนี่ยยังคงโครงเดิมแต่ผมตั้งเสารอไว้แล้วเผื่ออนาคตโครงไม้เขามีการชำรุดทรุดโทรมไปนะเราก็จะใช้เสาที่เราตั้งสำรองไว้แล้วก็ดึงคานยาวนะครับเราตั้งเสาไว้รอแล้วไม่ออกมาอย่าเพิ่งออกมาอยู่อย่างนี้ก่อนติดคนนะฮะถ้าปล่อยออกมาเดินตามผมตลอดเวลาเลยนะเดินแล้วก็ร้องเนี่ยร้องตามข้างแล้วก็นี่ก็คือเล้าแรกของทางฟาร์มเราเลยนะครับซึ่งเมื่อก่อนก็ตัวโครงหลังคายังคงเหมือนเดิมนะยังคงเป็นไม้ยูคาเก่าเหมือนเดิมนะครับแล้วนี้เล้าแรกตั้งแต่เริ่มเลยอายุก็น่าจะ3 ปีกว่าหรือ3 ปีได้นะครับโดยประมาณนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของทางเรานะแต่ส่วนตรงนี้เราก็มากั้นใหม่เนาะเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กนะครับทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยเพิ่งให้อาหารเย็นไปนะครับกำลังแย่งกันกินอาหารและก็ต่อมานะครับนี่ก็คือผลงานชิ้นสุดท้ายเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะครับก็คือสิ้นปี68นะครับก็คือล็อกจะเรียกว่าล็อกชำแล้วกันเนาะล็อกชำก็ได้เนาะหรือล็อกเลี้ยงก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็มาทำแยกไว้เป็นล็อกแยกออกจากโรงอนุบาลต่อมานะครับพอโตพร้อมที่จะปล่อย3 เดือน4 เดือนนะครับเราตั้งใจจะปล่อยอายุเท่านี้นะมาปล่อยตามล็อกละ1 คอกนะครับล็อกละ1 ชุดแต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าเราเพิ่งทำเสร็จโครงการนี้เพิ่งเกิดนะครับเพิ่งลองคิดว่าจะทำแบบนี้นะครับก็เลยออกมาช้าหน่อยเป็นไซส์5 เดือนเลยนะ 4 เดือน5 เดือนนะครับออกมาจากล็อกอนุบาลซึ่งมองแล้วเราเห็นข้อผิดพลาดนะครับความไม่พร้อมของเราแล้วนะครับไม่ควรจะออกมา5 เดือนนะครับไม่ควรจะออกมา5 เดือนควรจะออกมาสัก3 เดือนนะผมคิดว่านะเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราจะมาลองดูความแตกต่างระหว่างออกมา3 เดือน5 เดือนหรือ4 เดือนเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับเนี่ยออกมาไซส์5 เดือนแต่ถามว่ามันไม่ดียังไงก็คือว่าผมล็อกอนุบาลผมเป็นล็อกตะข่ายนะครับล็อกพื้นตะข่ายทีเนี้ยอุ้งเท้าเขาในบางตัวนะถ้าโตแล้วถ้ายังยืนอยู่ในล็อกตะข่ายมันอุ้งเท้าไม่สวยบางตัวเป็นหน่อนะครับบางตัวเป็นหน่อแล้วก็2เวลาเขานอนบนล็อกตะข่ายนะครับตรงเขาเรียกว่าข้อพับขาเนาะหรือที่เราเรียกว่าหัวเข่าคนเนาะตรงข้อพับขาเขานะครับมันมีรอยด้านนะครับมีรอยด้านเหมือนรอยนอนกดทับนะครับบนตะข่ายเนาะก็เลยดูไม่ค่อยสวยนะครับนี่ออกมาไซส์5 เดือนนะครับออกมาก็เป็นไซส์โตเลยนี่แหละนี่นะฮะก็บอกชุดไว้ว่าเป็นพ่อแม่ไหนนะครับส่วนอนาคตเดี๋ยวถ้าเราต่อเติมเต็มคงจะดีขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะออกมาไซส์3 เดือนนะคิดว่าไม่ควรอยู่บนล็อกตะข่ายนานเกิน3 เดือนนะผมว่ามันมีผลในเรื่องแรงกดทับในการยืนนะมีผลอยู่นะผมเท่าที่สังเกตดูนะครับมีผลต่ออุ้งเท้าพูดง่ายๆแล้วก็นี่นะครับในปี68เราตั้งเสาไว้นี่ตั้งเสาไว้หลายเดือนแล้วนะ
ยังไม่พร้อมในเรื่องงบประมาณนะครับในเรื่องงบประมาณในการทำของทุกอย่างมันใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็แรงงานด้วยแรงงานก็สำคัญนะแรงงานเราก็ยังไม่พร้อมนะครับแต่ตอนนี้เริ่มมีน้องเข้ามาช่วยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเก็บเงินซื้อตัวโครงเหล็กเพิ่มนะครับแล้วเราก็จะเริ่มขึ้นโครงหลังคาต่อเนาะพอขึ้นโครงหลังคาแล้วก็มุงเทพื้นก่อบล็อกนะครับกันห้อง3 เมตรคูณ3 เมตรนะครับลืมแล้วตั้งไว้นานเกินตั้งไว้ประมาณ2 เดือนได้2 เดือน2 ถึง 3 เดือนได้แล้วนะครับไม่มั่นใจว่า3 เมตรหรือ3 เมตร 60 ตรงนี้จำไม่ได้จะต้องวัดอีกทีนะครับแต่ขึ้นโครงไว้ละต้นทุนก็ลดลงในการซื้อตัวโครงหลังคาอีกทีนะครับส่วนหลังคาได้มาแล้วนะครับก็ผมเนื่องจากใช้ต้นทุนที่ประหยัดลงนะครับเราจึงใช้สังกะสีมือ2หรือเมทัลชีทมือ2นะครับผมพยายามไปร้านรับซื้อของเก่าบ่อยๆนะครับเจอของที่ใช้งานได้แล้วคุณเขาเรียกอะไรนะยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับคือพูดง่ายๆยังไม่สึกหล่อมากเราก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับตัวนี้ได้มาจากที่คำนวณน่าจะได้ประมาณ2 ล็อกนะครับได้ประมาณ2 ห้องก็จะเหลือห้องนึงเล็กๆนะครับนี้ได้มาในราคาอยู่ที่1,500 นะ1,500นะครับเป็นของมือ2นะครับหลังคามือ2ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทได้มา12 แผ่นถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ยาวน่าจะยาว4 เมตร 5 เมตรได้นะครับ5 เมตรน่าจะ5 เมตรได้นะเดี๋ยวเราจะพ่นสีใหม่นะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็พ่นสีใหม่นะครับเพื่ออายุการใช้งานได้นานขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าเราได้มาเป็นมือ2เนาะก็จะเกือบเต็มเลยแหละเกือบเต็มนะถ้าที่ผมคำนวณไว้คร่าวๆเกือบเต็มอาจจะได้2 ล็อกถึง2 ล็อกครึ่งเลยนะครับเราก็ซื้อเพิ่มอีกนิดหน่อยก็อาจจะแวบๆไปดูร้านรับซื้อของเก่าเรื่อยๆถ้ามีจังหวะศพได้เจอแบบนี้อีกก็ซื้อมาแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็คงต้องซื้อมือ1อะเนาะแต่ผมซื้อมาอีกชุดนะชุดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยาวแค่1.50 นะครับผมซื้อมาได้อยู่เกือบ10 แผ่นนะถ้าจริงๆถ้าจะต่อก็คงจะได้นะถ้าใช้เป็นต่อกันคงจะได้อยู่อาจจะเต็มพอดีนะครับทีนี้ก็ว่าในเรื่องสายพันธุ์ของการพัฒนาที่ผ่านมาในปี68ของทางผมนะครับก็ชุดของปี67น่ะทางเราพ่อพันธุ์ไม่เหลือเลยนะครับเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วนะครับที่โดนหมาแอบเข้ามานะครับก็โดนจัดพ่อพันธุ์ไปหมดรวมถึงแม่พันธุ์ที่เก็บไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ใหม่ที่เพาะคือลูกที่เพาะไว้นะครับลูกที่เพาะไว้ก็คือโดนไปหมดทั้งหมด78 ตัวนะครับที่หมาเข้ามาเฉพาะตัวเมียส่วนตัวผู้ก็พ่อพันธุ์โดนไป2 ตัวพ่อพันธุ์หลักนะครับพ่อพันธุ์หลักซึ่งก็เลยทำให้ในปี68ผมต้องใช้พ่อพันธุ์ใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเป็นพ่อพันธุ์ใหม่เลยนะครับในปี68นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราถ่ายให้เห็นไม่ได้นะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วลองถ่ายให้เห็นแบบเต็มแล้วโดนผิดกฎนะครับครั้งนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นการอธิบายแทนแล้วกันนะครับซึ่งในพ่อพันธุ์ของปี68ที่ผ่านมาปีนี้ที่ผมใช้นะครับในช่วงแรกเบื้องต้นปีนะครับผมใช้ไปในทางสายของทางบิ๊กกัปและปอวุฒซึ่งชุดเก่าเราเป็นปอวุฒนะครับเป็นสายแสนพยัคฆ์สายฝนสังเวียนแตกนะครับที่เราใช้ในช่วงครั้งแรกเริ่มแรกในการเพาะพันธุ์เลยแล้วก็หลังจากเพาะพันธุ์ได้เสียชีวิตไปจากหมาเข้ามานะครับผมก็ได้ลูกเจ้าแสนพยัคฆ์มาใหม่อีก1 ตัวซึ่งพอดีว่าทางรุ่นพี่ผมเขามีอยู่แล้วเขามีมา2 ชุดแต่คนละแม่คือชุดแรกก็คือแสนพยัคฆ์สายฝนสังเวียนแตกนะครับส่วนชุด2นี้เป็นแสนพยัคฆ์เหมือนกันแต่แม่เป็นคนละตัวแม่รู้สึกว่าเป็นคู่เกิดโกหังหรือยังไงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งยังอยู่นะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเขามีปัญหาเรื่องขานะครับเราจึงผสมได้น้อยหรือยังไม่ค่อยได้ผสมด้วยซ้ำนะครับคือเป็นการดูแลรักษาขาให้เขายืนได้ปกติก่อนนะครับเขามีอาการข้อขาบวมและยกขาลอยตลอดเวลานะครับเนี่ยบาดเจ็บจากการออกกำลังกายว่างั้นดีกว่าเนาะเราก็เลยยังไม่ได้ใช้เขาเป็นพ่อพันธุ์หลักเป็นผลงานหลักเท่าไหร่นะครับก็ได้บ้างชุด2ชุดแล้วก็ชุด2ชุดที่ได้มาก็ดวงดีครับเน้นตัวเมียนะครับไม่มีตัวผู้มีตัวผู้อยู่ตัว2ตัวมั้งยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยนะครับตัวนี้ตัวเมียเยอะไปซะหน่อย พอหลังจากต้นปีนะครับเราก็มากลางปีก็เป็นเราได้ของทางเจ้าบิ๊กกัปมานะครับลูกชายบิ๊กกัปและลูกสาวบิ๊กกัปเลยนะครับเราได้มาทั้ง2ก็คือทั้งลูกชายแท้ๆและลูกสาวแท้ๆนะครับก็เริ่มนำเข้ามาพัฒนาใหม่แล้วก็มาเริ่มไขว้กับสิ่งที่เรามีก็คือสายต้นเราก็คือของทางปอวุฒนะครับแล้วก็มาพัฒนาไขว้กันไปนะส่วนมาจากกลางปีมาช่วงประมาณสักเลยกลางปีมาสักนิดเราก็เริ่มเป็นของสายของทางกอเพชรบูรพานะครับก็ได้มาหลายตัวหน่อยถ้าทางกอเพชรนะครับเพราะว่าพี่ผมเขาเล่นสายนั้นเอาประมาณนี้ดีกว่าเนาะก็มีทั้งเริ่มต้นเลยก็มีเจ้า New Year นครทองคำนะครับชุดนี้เป็นชุดที่1ชุดที่2ตามมาก็จะเป็นสาเศรษฐีเยียนครทองคำนะครับแล้วก็ตัวตามมาอีกทีก็คือนี่นะฮะคิงโพดำเยียนครทองคำนะครับรู้สึกว่าคิงโพดำน่าจะมาพร้อมกันกับตัว New Year นะถ้าจำไม่ผิดนะครับคิงโพดำมาใกล้เคียงกันส่วนลูกของสาเศรษฐีเยียนครทองคำนี้ตามมาทีหลังนะครับและล่าสุดก็คือมาก่อนปลายปีช่วงประมาณสักค่อนๆมาทางปลายปีก็คือเจ้าเยียมาวินเยียนครทองคำนะครับนี่นะฮะเห็นนิดๆหน่อยๆก่อนเนาะตัวนี้ก็เพิ่งได้มาทีหลังสุดนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้สายอื่นเข้ามาก็คือเป็นสายของทางเทาพยัคฆ์นะครับนำมาไขว้ใหม่มีเทาพยัคฆ์มีเยียสนั่นลูกชายเยียสนั่นนะครับที่ได้มาอยู่ล็อกแรกด้านนู้นนะครับเอาไว้ด้านนู้นก็เริ่มได้มาไขว้ไว้นะครับอันนี้คือทางสายของทางตัวผู้ที่เราได้เข้ามานะครับเข้ามาพัฒนาส่วนสายของทางตัวเมียที่เราได้เข้ามาใหม่ก็จะเป็นปิ่นคีรีนะครับแล้วก็หยกคีรีนะครับเป็นลูกสาวเขาเลยนะครับมีกิฟต์มาพร้อมนะครับเป็นลูกสาวของเขาก็ถ้าตัวเมียรู้สึกจะได้สายนอกมาแค่นี้นะตัวเมียได้สายนอกมาแค่นี้นะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเราใช้ลูกเพาะของชุดแรกเรานะครับลูกต้นสายที่เราตามผลงานแล้วผ่านออกสนามจริงแล้วก็ได้ผลงานดีมีการซื้อขายกันในสนามนะครับเราก็ใช้ชุดนั้นมาพัฒนาต่อนะครับทีนี้เราก็เอามาไขว้กับพ่อพันธุ์ใหม่ทั้งนั้นส่วนแม่พันธุ์หลักๆจะเป็นของเรามีเข้าใหม่ปีที่แล้วเพียงแค่2ตัวก็คือปิ่นคีรีและหยกคีรีนะครับนำเข้ามาไขว้แค่2ตัวส่วนในเรื่องปีต่อไปนะครับปีต่อไปผมก็ยังจะใช้แม่พันธุ์ที่เราพัฒนานี่แหละเพราะเราจะคัดเลือกจากคู่เกิดที่มีผลงานแล้วกันเนาะแล้วเราคัดเองอะไรประมาณนี้เราดูแววดูอะไรว่าน่าเก็บไว้ทำก็จะเก็บตัวนั้นไว้นะครับส่วนปลายปีที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วเรารับแม่พันธุ์มาเพิ่มแต่เป็นแม่พันธุ์เด็กนะครับอายุ3เดือนก็คือลูกของทางเยียทวีทรัพย์นะครับของทางกอเพชรเหมือนเดิมนะครับลูกสาวเยียทวีทรัพย์เนาะเราได้เข้ามาไว้ก็ตอนนี้ขุนอนุบาลไว้ข้างนอก มันยังเด็กอยู่อายุตอนนี้ก็น่าจะประมาณ4เดือนนะครับก็คือในอนาคตของปีข้างหน้าก็อาจจะใช้ลูกสาวของเจ้าเยียทวีทรัพย์นะครับในปี69โดยประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คืออัปเดตเนี่ยนี่แม่พันธุ์ที่เก็บไว้ที่พัฒนาเองไว้นะครับที่พัฒนาเองไว้เนี่ยที่เก็บเอาไว้เตรียมทำนะครับอันนี้ก็คือสรุปคร่าวๆของปี68ของฟาร์มเรานะครับก็มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าที่ผ่านมา2อาทิตย์ผมหยุดปีใหม่ด้วยนะครับไม่ได้ขึ้นไปสวนจตุจักรนะครับมีคอมเมนต์สอบถามว่าไม่มีคลิปปลาหมอสีเหรอไม่มีคลิปเดินจตุจักรเหรอไม่มีฮะไม่ได้ขึ้นหยุดนะครับหยุดพักผ่อนนะครับหยุดปีใหม่เนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปเดินจตุจักรก็คือจะเป็นหลังปีใหม่นะฮะหลังปีใหม่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทีก็คงอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้มันปีใหม่ชนกับวันพุธพอดีนะครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าโอเคนะฮะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะครับสวัสดีครับ